แต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีวงเสวนาวงหนึ่งจัดขึ้นในโอกาสครบรอบ4 ปียุบพรรคอนาคตใหม่มีประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่ามีวิทยากรบางท่านดิฉันยกตัวอย่างเช่นคุณช่อพรรณิการเนี่ยนะคะมีการตั้งข้อสังเกตถึงปัญหาถึงการมีศาลรัฐธรรมนูญค่ะว่าเป็นช่องโหว่ที่ทำให้กระบวนการด้านกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยมันไม่เดินไปข้างหน้าเพราะปัจจุบันมีกลไกที่จะใช้ศาลรัฐธรรมนูญจำกัดคนที่เห็นต่างทางการเมืองคือพูดในลักษณะประมาณว่าถ้าในอนาคตพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเนี่ยนะคะจะมีการไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อที่จะยกเลิกการมีอยู่ของศาลรัฐธรรมนูญค่ะเดี๋ยววันนี้เราวิเคราะห์พูดคุยเรื่องนี้กันนะคะต้อนรับแขกรับเชิญนะคะอาจารย์คมสันต์โพคงค่ะนักวิชาการด้านกฎหมายอยู่ตรงนี้แล้วนะคะสวัสดีอาจารย์ค่ะสวัสดีครับประเด็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยทีเดียวอาจารย์มองว่าปัจจุบันเนี่ยความสำคัญของศาลรัฐธรรมนูญคืออะไรคะคือหลักการพื้นฐานดั้งเดิมของการมีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะมันคือเรื่องของการรักษาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายแล้วก็หลักการอีกอันก็คือพิจารณาเรื่องการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นอำนาจหน้าที่หลักของศาลรัฐธรรมนูญเลยนะครับซึ่งในต่างประเทศก็เป็นแบบนี้อย่างเช่นเยอรมันก็เป็นแบบนี้เช่นเรื่องการวินิจฉัยเรื่องเกี่ยวกับพรรคนาซีว่าใครที่จะจัดตั้งพรรคลักษณะนาซีพรรคนาซีเนี่ยมันก็มีลักษณะเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยซึ่งอันนั้นก็เป็นอำนาจที่ศาลรัฐธรรมนูญเขาจะวินิจฉัยนะฮะแล้วก็ไปควบคุมว่ากฎหมายที่ฝ่ายนิติบัญญัติออกเนี่ยขัดแย้งรัฐธรรมนูญหรือไม่อันนี้เป็นภารกิจหลักของเขานะครับแล้วงานเสวนาล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะที่ดิฉันเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้คือเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในโอกาสครบรอบ4 ปีพรรคอนาคตใหม่ที่โดนยุบไปนะคะแล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีทั้งคุณช่อพรรณิกามีอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะคะแล้วก็มีสสพรรคก้าวไกลบางท่านประเด็นสำคัญคือพูดถึงปัญหาการใช้นิติสงครามในการกำจัดคนที่เห็นต่างทางการเมืองมีการใช้องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญหรือแม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญปิดปากคนที่เห็นต่างมีการยุบพรรคการเมืองที่อุดมการณ์ทางการเมืองไม่ตรงกันอาจารย์มองยังไงอันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ผมคิดว่าพูดตอนปลายไม่พูดถึงที่มาเริ่มต้นของการมีศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระนะในสมัยก่อนปี2540เนี่ยนะก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการกระทำของฝ่ายการเมืองหลายๆเรื่องซึ่งศาลยุติธรรมเนี่ยไม่สามารถเข้าไปวินิจฉัยได้นะฮะจึงได้มีการเสนอที่จะปฏิรูปการเมืองในยุคนั้นซึ่งมีอาจารย์ประเวศเนี่ยท่านเป็นประธานในขณะนั้นแล้วก็มีการทำวิจัยเล่มเล็กๆออกมาอาจารย์บวรศักดิ์ไปรับเป็นทีมวิจัยทำเรื่องนี้มาเป็นวิจัยเล่มเล็กขนาดนี้เล่มเล็กๆนะประมาณสัก10 กว่าเล่มแล้วก็มีข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนตุลาการรัฐธรรมนูญมาเป็นศาลรัฐธรรมนูญโดยถ้าผมจะไม่ผิดรู้สึกจะเป็นอาจารย์บุญศรีมีวงศ์อุโคตของธรรมศาสตร์เสนอให้เอาโมเดลของเยอรมันมาใช้แทนที่จะใช้ตุลาการรัฐธรรมนูญคือแต่เดิมก่อนที่จะมีการร่างรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยมันมีปัญหามาตั้งแต่ 2489 ตั้งแต่คดีอาญากรสงครามของชมพลป.ใช่ไหมครับที่มีการที่ศาลไปวินิจฉัยว่าศาลมีอำนาจในการที่จะศาลมีหน้าตีความกฎหมายศาลก็มีอำนาจในการวินิจฉัยรัฐธรรมนูญแล้วก็ไปชี้เรื่องพรบอาญากรสงครามเนี่ยว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติไม่พอใจมากว่าศาลเนี่ยก้าวล่วงอำนาจอธิปไตยฝ่ายนิติบัญญัติคือขัดต่อหลักแบ่งแยกอำนาจก็มีการอภิปรายเรื่องนี้กันเยอะเลยซึ่งต่อมาก็มีการไปดีไซน์เอารูปแบบของตุลาการรัฐธรรมนูญแบบฝรั่งเศสมาใช้ในการวินิจฉัยนะฮะความชอบรัฐธรรมนูญของกฎหมายที่ออกไม่ใช่ศาลละก็พูดง่ายๆว่าโดยผลของรัฐธรรมนูญที่ไปดีไซน์องค์กรเหล่านั้นมาก็ทำให้ศาลยุติธรรมหมดอำนาจในเรื่องเหล่านี้ไปใช่ไหมครับทีนี้ปัญหาของตุลาการรัฐธรรมนูญที่เราเคยใช้มาตั้งเป็นเวลานานมากเลยนะฮะจนถึงประมาณ2540เนี่ยมันมีปัญหาในความเป็นจริงในการตีความเรื่องของวินิจฉัยความชอบรัฐธรรมนูญค่อนข้างเยอะแล้วก็ขอบอำนาจเรื่องอื่นๆเนี่ยที่ควรจะต้องมีเพราะเป็นการวินิจฉัยรัฐธรรมนูญมันก็ไม่มีต้องมีข้อเสนอมาเป็นไม่ใช่เขาออกมาเพราะจะกัดแกล้งใครนะตอนเขาดีไซน์เขาไม่รู้จักพรรคอนาคตใหม่ไม่รู้จักพรรคก้าวไกลหรอกตอนนั้นยังไม่มีเลยคนเหล่านี้อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะตอนที่เขาดีไซน์อะนะฮะเขาก็เลยถูกใส่อยู่ในรัฐธรรมนูญปี 40 ทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้อยู่ในองค์กรอิสระนะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอยู่ในหมวดศาลองค์กรอิสระเช่นปปช.กกต.ตรวจเงินแผ่นดินอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้อยู่ในหม
ในหมวดองค์กรอิสระ ค่ะ แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญนี่เป็นหมวดศาลนะฮะเพราะฉะนั้นโดยสถานะของศาลรัฐธรรมนูญมันจึงเป็นศาลจริงๆนะครับพอเป็นศาลจริงๆเนี่ยการดีไซน์ที่เกิดขึ้นมาในอดีตเนี่ยเขาไม่ได้นึกถึงว่าจะไปกลั่นแกล้งทางการเมืองใคร ค่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นในข้อกล่าวหาที่ว่าเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนการบิดเบือนในทางวิชาการอยู่พอสมควรเหมือนกัน ว่าเขาไม่ได้ตั้งมาเพื่อจัดการกับพวกคุณหรอก หรือไม่ได้ตั้งมาเพื่อจัดการกับใครแต่ตั้งมาเพราะภารกิจที่มีเนี่ยของเดิมเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความไม่สมบูรณ์ ในเรื่องของอำนาจหน้าที่หลายอย่างนะแล้วก็คำวิจัยของตุลาการรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาก็มีปัญหาในหลายๆประการก็เลยเป็นการคิดดีไซน์เป็นองค์กรประเภทศาลเฉพาะเรื่องขึ้นเรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญซึ่งในเยอรมันเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นศาลที่มีอำนาจสูงสุดเหนือศาลอื่นนะฮะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญในเยอรมันเนี่ยเขาจะมีศาล5 แท่งนะมีศาลปกครองศาลยุติธรรมศาลแรงงานศาลสวัสดิการสังคมและก็ศาลอะไรอีกศาลเนี่ยนะฮะแล้วก็มีศาลรัฐธรรมนูญอยู่ข้างบนเวลาศาลรัฐธรรมนูญวิจัยอะไรไปเนี่ยจะผูกพันศาลทุกศาลแต่บ้านเราเนี่ยใช้ระบบศาลคู่ขนานไม่ใช่ศาลคู่นะฮะแบบเยอรมันเราก็เลยมีศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลเฉพาะเรื่องวิจัยเฉพาะเรื่องรัฐธรรมนูญและให้ศาลยุติธรรมเป็นศาลมีเขตอำนาจทั่วไปนะซึ่งต่างกับเยอรมันอยู่เหมือนกันแต่ว่าโดยสภาพคือศาลเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าการมีขึ้นของศาลรัฐธรรมนูญเพื่อจำกัดคนที่เห็นต่างทางการเมือง อาจารย์มองว่าอันเนี้ยมันเป็นคนพูดเนี่ยเป็นวุ้นอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เอาง่ายๆคือตอนที่เขาตั้งศาลรัฐธรรมนูญตั้งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพวกนี้ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนละคุณยังไม่มีพรรคอนาคตใหม่ไม่มีก้าวไกลธนาธรก็ยังน่าจะเรียนอยู่ทั้งป .5 มั้งนะก็สมัยนั้นอะประเด็นหนึ่งในวงเสวนาเนี่ยนะคะมีการพูดถึงเรื่องของการให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรคการเมืองนะคะโดยคุณช่อเนี่ยมีการอ้างอิงว่าย้อนกลับไปนะอาจารย์การยุบพรรคการเมืองเช่นพรรคไทยรักไทยในอดีตนะคะพรรคไทยรักษาชาตินะคะแล้วก็พรรคก้าวไกลในอนาคตข้อหาหลักๆก็คือเรื่องของการล้มล้างการปกครองแต่คุณช่อเนี่ยพยายามจะฉายภาพว่าข้อหาล้มล้างการปกครองเหมือนกันแต่พฤติกรรมเนี่ยต่างกันคือเหมือนกับว่ากฎหมายเนี่ยมันกว้างเกินไปก็เลยเป็นการเปิดทางให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยโดยที่พรรคการเมืองเองก็ไม่รู้ว่าจะจับทางยังไงเพื่อให้ไม่ทำผิดกฎหมายตรงนี้คือยังไงคะอาจารย์คือผมว่าพรรคเขาเองก็มีปัญหาในทางวิธีคิดคือนักกฎหมายที่มีอยู่ในพรรคเขาเช่นปิยบุตรเนี่ยก็แนวคิดก็จะไม่เอาศาลรัฐธรรมนูญมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งเป็นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่ออุดมการณ์ทางการเมืองเขาเนี่ยเขาก็พยายามจะทำให้มันหายไปซะเพื่อจะได้ดำเนินการตามอุดมการณ์ทางการเมืองที่เขาต้องการจะเปลี่ยนรูปแบบการปกครองในประเทศไทยนี่แหละก็พูดกันตรงๆโดยพฤติกรรมที่เราเห็นมันก็เป็นแบบนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพรรคถ้าเราเห็นได้ว่าองค์กรอิสระก็ดีศาลรัฐธรรมนูญก็ดีนะครับเป็นอุปสรรคต่อการกระทำของเขาทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะบอกว่าพวกนี้คือเรื่องที่เป็นปัญหาในสายตาพวกเขาแล้วจริงๆเนี่ยประเด็นที่กลุ่มวงเสวนาวงนี้พูดถึงปัญหาเกี่ยวกับการเมืองในปัจจุบันเนี่ยมีอีกหลายเรื่องนะคะไหนๆได้เจออาจารย์คมสันแล้วให้อาจารย์วิเคราะห์ไปแต่ละประเด็นถัดมาที่วงเสวนาพูดถึงก็คือพรบพรรคการเมืองในปัจจุบันเนี่ยกำหนดปัจจัยหรือว่าสาเหตุที่นำไปสู่การยุบพรรคเนี่ยกว้างเกินไปแล้วมีแนวโน้มที่จะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอีกเหมือนกันไอ้เครื่องมือทางการเมืองเนี่ยก็อยู่ที่ใครจะโดนไงคนโดนก็จะบอกว่าเนี่ยฉันโดนกลั่นแกล้งทางการเมืองแต่ในสายตาคนอื่นอาจจะมองว่าไม่ใช่ในสายตาของทางวิชาการหรือนักกฎหมายก็จะมองว่าถ้าข้อกฎหมายมันเข้ามันก็เข้าถ้าคุณไม่ทำในสิ่งที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องต้องห้ามเนี่ยนะฮะคุณไม่ทำก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นในเมื่อคุณทำอะไรไปเนี่ยคุณต้องคำนึงถึงเรื่องนี้เพราะว่ากฎหมายเนี่ยการตรากฎหมายมันไม่ใช่เพียงเรื่องของการปราบปรามการกระทำทั้งหลายแต่มันเป็นการป้องปรามด้วยเพราะเหมือนกับเป็นการเตือนให้คนได้รู้อยู่ว่าถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้นะคุณจะโดนมาตรการแบบนี้นะในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่ามันมีมาตรการเหล่านี้พรรคก้าวไกลก็รู้พรรคอนาคตใหม่ก็รู้แต่ปัญหาของการตีความของคุณน่ะคุณตีความเข้าข้างตัวเองไม่ได้เซฟตัวเองแต่ไม่ได้คิดว่าจะเรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญในทางกฎหมายที่คุณจะทำอย่างจริงๆถ้าย้อนกลับไปสมัยพรรคอนาคตใหม่เรื่องตีความที่สำคัญมากใช่
เพราะว่าเขาตีความเหมือนเข้าข้างตัวเองว่าฉันไม่ผิด แต่ความจริงถ้าเป็นนักกฎหมายที่รอบคอบเนี่ยเขาจะต้องมองบริบทหลายบริบทนะแล้วก็ศึกษาว่าการให้ความเห็นในเรื่องกฎหมายเนี่ยคุณต้องมีความรอบคอบนะ เช่นการที่จะไปเอาเงินของตัวเองส่วนตัวไปให้พรรคกู้อย่างเงี้ยนะถ้าโดยนักกฎหมายที่มีความรอบคอบเขาจะต้องรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรต้องทำนะหรือถึงจะทำก็ต้องควรระวังในเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างมากเพราะมันอาจจะถูกตีความเข้าข้อกฎหมายได้นะผมว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวเองไม่ระวังไม่ระมัดระวังในข้อกฎหมายที่เขาประกาศออกมาแล้วเขาไม่ได้หมายว่าเป็นกฎหมายที่มันปกปิดไม่ให้รู้เป็นกฎหมายที่ประกาศมาให้เห็นทั่วไปนี่แหละแต่คุณประมาทในการใช้การตีความข้อกฎหมายเหล่านั้นเองหรือที่บอกว่าพรบพรรคการเมืองเนี่ยคือการจำกัดเสรีภาพความเป็นประชาธิปไตยเพราะพรรคการเมืองทุกพรรคต้องทำตามข้อกำหนดที่พรบพรรคการเมืองเขียนเอาไว้เช่นกำหนดให้ต้องมีสมาชิกอย่างน้อย 5,000 คนอันนี้เป็นต้นมันก็เลยเปิดทางให้พรรคการเมืองต้องทำวิถีทางให้เป็นไปตามพรบพรรคการเมืองแล้วมันจะเปิดทางทำให้ต้องไปหานายทุนแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นวนลูปวงจรอุบาทก็คือมีการต่างตอบแทนเก้าอี้รัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นข้ออ้างแล้วพอถึงไม่เขียนคุณก็ไปหาอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของเมืองไทยเนี่ยมันจะบอกว่าไม่ใช้เงินในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองมันก็ไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงเรื่องนี้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะไอ้ส่วนที่บอกว่าพรบพรรคการเมืองเนี่ยมันเขียนยุบพรรคเยอะไปอันนี้ผมเห็นด้วยเพราะว่าจริงๆผมก็เห็นด้วยแล้วว่าบางเรื่องก็ไม่ควรไปยุบพรรคแต่จะเลิกมาตรการยุบพรรคทุกเรื่องผมก็คิดว่าไม่ใช่เพราะมันมีเรื่องหลายเรื่องที่มันเกินเลยเกินกว่าที่จะให้คุณคงสถานะอยู่ไปได้และประเด็นหนึ่งคือในวงเสวนาเนี้ยคือพยายามที่จะวาดภาพให้เห็นว่าการยุบพรรคเนี่ยมันคืออุปสรรคของระบบประชาธิปไตยอาจารย์มองยังไงคะผมก็ไม่เชิงว่ามองเป็นอุปสรรคทีเดียวนะคือพรรคการเมืองเนี่ยอย่างเช่นในเรื่องหาสมาชิกไม่ถึงอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะอันนั้นผมเห็นด้วยว่ามันไม่ควรเขียนหรอกในพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเพราะว่าเรื่องการรวมตัวของคนเนี่ยมันต้องปล่อยให้เป็นเสรีภาพพอสมควรคือบางเรื่องเนี่ยผมเห็นด้วยแต่หลายเรื่องผมไม่เห็นด้วยกับวิธีคิดนะคือยังไงผมก็เห็นว่าเรื่องการยุบพรรคยังมีความจำเป็นหรือที่บอกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าไปยุบเขาการเงินอะไรบ้างอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องขนาดต้องไปยุบแต่กฎหมายมันก็เขียนให้ยุบแต่เหมือนกับเขาอาจจะมองว่ามันไม่ควรจะต้องมีการยุบพรรคการเมืองสิอาจารย์ผมเห็นว่าควรต้องยุบถ้าพรรคมีลักษณะการปฏิปักษ์ต่อระบบที่มีอยู่เนี่ยคุณจะเข้ามาแข่งขันในระบบนั้นได้ยังไงในเมื่อคุณต้องการล้มล้างระบอบนั้นใช่ไหมเมื่อคุณล้มล้างระบอบที่คุณเข้ามาแข่งขันเนี่ยเพื่อเป็นอีกระบอบใหม่เนี่ยนะก็แสดงว่าคุณกระทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสิเท่ากับคุณทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐธรรมนูญสิเพราะรัฐธรรมนูญวางหลักการการปกครองไว้อย่างนั้นน่ะใช่ไหมฮะที่บอกว่าการยุบพรรคคือการยุบเจตนารมณ์ของประชาชนเพราะประชาชนเขาเลือกมากลุ่มไหนล่ะทุกกลุ่มหรือเปล่าคือเรื่องประเทศไทยเนี่ยชอบอ้างเรื่องเจตนารมณ์ของเจตจำนงของประชาชนเนี่ยบางทีเจตจำนงของประชาชนที่จะให้คุณทำหลายอย่างเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีอย่างนั้นก็ได้นะแต่ต้องถูกคุณเคลมด้วยคะแนนเสียงเลือกตั้งไปแล้วว่าเขาเรื่องนี้ว่าหมายว่าเขาต้องเห็นกับคุณทุกเรื่องซึ่งอาจจะไม่ใช่ใช่ไหมฮะยกตัวอย่างเช่นเรื่องการเปลี่ยนรูปแบบการปกครองถ้าถามว่าคนในพรรคก้าวไกลเห็นด้วยไหมก็อาจจะไม่เห็นด้วยทั้งหมดคนที่เลือกก็อาจจะไม่เห็นด้วยทั้งหมดเอาง่ายๆจากกรณีที่มีการขัดขวางกระบวนเสด็จของกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยอันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าคนจำนวนมากไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดอย่างเหล่านั้นทุกเรื่องเขาเลือกคุณเพราะว่าปัญหาวิกฤตศรัทธาต่อพรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีทางให้เลือกเพราะพรรคการเมืองทุกพรรคที่มีอยู่เนี่ยมันมีลักษณะอย่างเดียวกันพอมีลักษณะที่พรรคที่มีลักษณะที่มันโดดเด่นออกมาเนื่องจากแตกต่างอื่นคนก็มองว่าเป็นทางเลือกที่เขาจะใช้ทางเลือกใหม่เลือกกลุ่มเหล่านี้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดอุดมการณ์คุณทั้งหมดก็อาจจะเห็นด้วยว่าไอ้พวกพรรคเดิมเนี่ยเขาไม่เอาเขาจริงได้มาเลือกคุณอยากมีทางเลือกใหม่อยากมีทางเลือกใหม่ไม่ได้เลือกเพราะคุณจะแก้112ใช่ไม่ได้เลือกเพราะคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครองไม่อยากเลือกเพราะคุณไม่ได้เลือกเพราะคุณจะแก้112หรือแก้มาตราไหนรวมถึงยุบศาลรัฐธรรมนูญด้วยก็อาจจะไม่มีอุดมการณ์แบบนั้นเพราะฉะนั้นคุณจะเคลมว่าเจตนารมณ์ของประชาชนหรือเจตจำนงประชาชนคือให้คุณทำอะไรก็ได้ตามที่คุณประกาศออกมาเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันก็เรียกว่าการแอบอ้างประชาชน
ไม่ใช่ประชาธิปไตยอ่ะ มันคือการแอบอ้างประชาชน ใช่ คิดว่าประชาชนอยากให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทั้งที่เสียงส่วนใหญ่ที่เลือกคุณอ่ะเขาอาจจะเลือกเพราะอาจารย์บอกเบื่อการเมืองเก่า ใช่ มันมีพรรคใหม่ที่มันดูแปลกดี ใช่ ก็ลองเลือก ดีไม่ดีก็ว่า คุณหมี กัน รู้สึกอย่างนั้นไหมล่ะ ใช่ใช่ รู้สึก ใช่ ว่าเขาเป็นพรรคที่แปลกกว่าพรรคอื่นอ่ะ อารมณ์เหมือนอันเก่า ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วอันใหม่ดีไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้ลองสักหน่อย ลองสักหน่อย แต่ไม่ใช่ว่าเลือกเพราะเขาจะแก้112 ใช่ หรือที่คุณปิยบุตรล่าสุดออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะว่า องค์กรล้ำแดน คือหมายถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกำลังล้ำเส้นต้องยุบเลยยุบศาลรัฐธรรมนูญอาจารย์มอง แล้วพรรคการเมืองล้ำเส้นเนี่ยยุบได้ไหมก็คำถามกลับไปปิยบุตรเหมือนกันแหละแล้วถ้าพรรคการเมืองทำอะไรล้ำเส้น ในระบอบการปกครองนะฮะยุบได้ไหมก็คำตอบเดียวกัน ถ้าคุณมองว่าเขาล้ำเส้น แล้วถามว่าพรรคการเมืองล้ำเส้นได้ไหมแต่พอจะยุบพรรคการเมือง สายตาใครสายตาใครถ้าสายตาปิยบุตรอะอะไรที่เป็นอุปสรรคต่อวิธีคิดคุณน่ะต้องยุบให้หมดไงแสดงว่าศาลรัฐธรรมนูญเองเป็นอุปสรรคต่ออุดมการณ์หรือแนวคิดของพรรคก้าวไกลใช่ต่อกลุ่มก้าวหน้าต่อกลุ่มพวกนี้เขาทั้งหมดแหละเป็นอุปสรรค อาจารย์อธิบาย เพราะว่าถ้าเขาคือการได้มาซึ่งอำนาจทางการเมืองเนี่ยนะครับ ในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นมุขนี่มันต้องดำเนินการผ่านพรรคการเมืองใช่ไหมฮะจึงจะได้มาซึ่งอำนาจทางการเมืองค่ะทีนี้ถ้าพรรคการเมืองซึ่งเป็นที่รวมหรือที่เรียกว่าเป็นเครื่องมือที่เขาจะได้มาซึ่งอำนาจเนี่ยนะฮะจะต้องถูกมาตรการทางกฎหมายต่างๆ โดยองค์กรต่างๆเนี่ยนะครับมันทำให้เขาไม่สะดวกในการที่เขาจะแสดงออกซึ่งอุดมการณ์วิธีคิดของเขาใช่ไหมฮะก็เป็นไปได้ว่าคนนั้นก็จะบอกว่าอันนี้คืออุปสรรคแต่จริงๆอุปสรรคของคุณไม่ใช่อุปสรรคของภาพรวมเพราะพรรคการเมืองอื่นเนี่ยที่เขาก็โดนยุบเหมือนกันเขาก็ไม่ได้โวยวายว่าถูกกลั่นแกล้งนะอันนี้จริงค่ะอาจารย์ย้อนกลับไปในอดีตพรรคไทยรักไทยย้อนกลับไปพลังประชาชนพรรคเล็กอีกจำนวนมากที่โดนยุบไปแล้วไม่ได้เป็นข่าวก็ไม่ได้โวยวายว่าถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองใช่ไม่มีใครโวยวายก็มีพรรคนี้แหละถูกโวยวายมากที่สุดและอนาคตใหม่นี่แหละจะโวยวายไม่รู้ว่าถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งแต่ละประเด็นที่หยิบยกมาเนี่ยข้อกฎหมายมันหยิบยกขึ้นมาโต้ได้หมดค่ะหรือการที่อย่างคุณปิยบุตรประกาศว่าจะต้องมีการยุบศาลรัฐธรรมนูญคุณช่อบอกว่าในอนาคตถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลจะต้องไปแก้กฎหมายเพื่อที่จะยุบศาลรัฐธรรมนูญการยุบศาลรัฐธรรมนูญมันทำได้ไหมคะอาจารย์ยุบศาลรัฐธรรมนูญทำไม่ได้คุณต้องไปแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียวแล้วตอนไปแก้รัฐธรรมนูญถ้าคุณไปแก้แล้วยุบศาลรัฐธรรมนูญคุณจะถูกตั้งคำถามว่าคุณต้องการประสงค์อะไรนะคือแก้ยากอ่ะไม่ใช่แก้ง่ายนะไม่ได้แก้ง่ายๆหรอกเพราะว่าการยุบศาลรัฐธรรมนูญแล้วถ้าเกิดมีคนไปร้องว่านี่แหละคือเจตนาที่จะล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยหน้าที่หลักอันหนึ่งคือปกป้องพิทักษ์รัฐธรรมนูญใช่ไหมครับถ้าคุณไปแก้รัฐธรรมนูญโดยเปลี่ยนรูปแบบการปกครองของรัฐธรรมนูญที่อยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณจะถูกตั้งคำถามว่าคุณเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่าการแก้ของคุณขัดรัฐธรรมนูญไหมเพราะคราวที่แล้วเนี่ยตอนที่แก้พลังประชาชนแก้เนี่ยก็โดนเรื่องนี้นะแต่แก้รัฐธรรมนูญนี่แหละแล้วก็เลยโดนยุบพรรคเนี่ยหรือแบบนี้หรือเปล่าที่พรรคก้าวไกลพยายามที่จะผลักดันเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับใช่เขาต้องการแก้หลายตัวนะหมวดหนึ่งก็ต้องมีความประสงค์จะแก้อยู่ใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมฮะเรื่องขององค์กรอิสระเรื่องของศาลเนี่ยเขามีความประสงค์ต้องการแก้อยู่แล้วเพราะมองว่าพวกนี้คืออุปสรรคในการดำเนินอุดมการณ์ทางการเมืองของกลุ่มพวกเขาอาจารย์คิดว่าความสำคัญของการมีอยู่ของศาลรัฐธรรมนูญคืออะไรคะคือศาลรัฐธรรมนูญก็ยังมีความจำเป็นในการปกป้องรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ปกป้องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะฮะเพราะนั้นโดยภาระหน้าที่เขาเนี่ยเป็นองค์กรที่มีความจำเป็นแล้วก็สำคัญมันเป็นเรื่องเอกภาพในการตีความรัฐธรรมนูญเพราะถ้าหลายองค์กรตีความรัฐธรรมนูญไม่เหมือนกันเนี่ยในแง่ของการปฏิบัติก็ปฏิบัติยากเพราะนั้นถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องนี้แล้วเนี่ยปัญหาเรื่องนั้นจบเพราะผูกพันทุกองค์กรนะฮะผมเห็นแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังคิดว่ากลุ่มนี้เขามีความเคลื่อนไหวมาตั้งแต่เป็นคณะราษฎรแล้วล่ะเรื่องศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เพิ่งเป็นวัน2 วันนะก็มองว่าเป็นอุปสรรคของการวิธีคิดของอุดมการณ์ของพวกเขามากกว่าบางทีมันก็เปลือยเจตนาเหมือนกันใช่เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกก็จริงๆคุณเคลื่อนไหวมานานแล้วตั้งแต่เป็นคณะราษฎรปิยบุตรก็อยู่ในแกนนำของกลุ่มราษฎรนั่นแหละ
จนมาวันนี้ก็ยังคงขับเคลื่อนอยู่ อาจารย์คะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพเนี่ยอาจารย์อธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าปัจจุบันเนี่ยสมมุตินะถ้าเราไม่มีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลอื่นๆ สามารถทำหน้าที่แทนศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมปัจจุบันศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็กลับไปศาลยุติธรรมปัจจุบันเรามีกี่ศาลคะอาจารย์เรามีศาลยุติธรรมเป็นศาลคือเขาแบ่งศาลเป็น2ประเภทนะฮะในแง่ทางวิชาการ1ศาลที่มีเขตอำนาจทั่วไปกับศาลที่มีเขตอำนาจเฉพาะประเภทคดีนะครับศาลที่มีเขตอำนาจเฉพาะประเภทคดีก็คือศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองศาลทหารนะฮะศาลที่มีเขตอำนาจทั่วไปก็คือศาลยุติธรรมทีนี้ทำไมถึงแบ่งประเภทอย่างนี้เขาถือหลักว่าเขามีคำพูดหนึ่งในวงการกฎหมายก็เป็นสุภาษิตบอกว่าจะไม่มีคดีใดที่ไม่ได้รับการพิพากษาโดยศาลเพราะฉะนั้นคดีทุกคดีเนี่ยถึงแม้ไม่เข้าเขตอำนาจศาลนี้ก็ต้องไปเข้าเขตอำนาจที่มีศาลทั่วไปอยู่ศาลที่มีเขตอำนาจทั่วไปอยู่เพราะฉะนั้นคดีอะไรที่หลุดออกจากศาลอื่นก็จะไปเข้าศาลยุติธรรมหมดนะเพราะฉะนั้นถึงไม่มีศาลรัฐธรรมนูญก็จะเป็นศาลยุติธรรมนะซึ่งศาลยุติธรรมเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามว่าคุณจะยอมให้ผู้พิพากษาอายุ30มาวินิจฉัยรัฐธรรมนูญแล้วยุบพรรคคุณไหมเอางั้นหรือเปล่าล่ะจะเป็นปัญหาในอนาคตไหมเป็นปัญหามากกว่านะปัจจุบันเนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือมีอยู่ทั้งหมดกี่ท่าน9ใช่ไหม9 ท่าน9 ท่านที่มาคือก็จะต้องมีแบบคุณสมบัติตามที่กำหนดเอาไว้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นระดับสูงเช่นในสายนิติศาสตร์สายรัฐศาสตร์นะครับด้านต่างๆที่เป็นผู้ทรงวุฒิระดับสูงกระบวนการในการได้มาก็ต้องผ่านการกลั่นกรองโดยวุฒิสภานะฮะแล้วก็มีกระบวนการในการสรรหานะเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ลอยมาครับก็มาแบบมีกระบวนการของเขาอยู่ค่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าพฤษภาเนี่ยวุฒิสภาชุดปัจจุบันก็จะหมดวาระก็จะมีการเลือกวุฒิสภาชุดใหม่เข้ามาสมมติตอนนี้มันมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าวุฒิสภาชุดใหม่ที่เข้ามาสมมติถ้าเป็นแบบเป็นสายฝั่งที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลวุฒิสภาชุดนี้ก็จะทำหน้าที่ในการเลือกศาลรัฐธรรมนูญในอนาคตใช่การเมืองมันจะเปลี่ยนไปยังไงไหมคะอาจารย์วิเคราะห์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเขาก็อาจจะเปลี่ยนไปว่าไม่ต้องยุบแล้วศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ดีแล้วทั้งที่เป็นศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันใช่แต่ถ้ามันเป็นบวกกับเขาไม่ต้องยุบแล้วไม่ต้องยุบแล้วดีแล้วส่วนจะยุบใครก็ยุบไปอันนี้มองได้เลยว่าธรรมชาติของกลุ่มนี้เป็นแบบนี้เราจะอยู่ได้ประโยชน์เอาเสียประโยชน์ไม่เอาอย่างกรณีคุณพิธาเนี่ยถามว่าก้าวไกลได้ประโยชน์ไหมได้ใช่ไหมเพราะศาลไปชี้ซึ่งในทางวิชาการอย่างพวกผมนี่ก็มองว่าคำพิพากษาเนี่ยค่อนข้างจะวิปริตนะหมายถึงเรื่องของหุ้นสื่อเรื่องหุ้นสื่อค่อนข้างจะเพราะว่าศาลนี่พูดมาหมดเลยเป็นสื่อเป็นอย่างนี้แต่สุดท้ายพลิกปุ๊บพิธาได้ประโยชน์พวกนั้นบอกวินิจฉัยถูกแล้วนี่ตลกมากคือหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาแล้วเป็นบวกกับคุณพิธาคุณเจี๊ยบอมรรัตน์ขึ้นสเตตัสศาลรัฐธรรมนูญมีความเป็นธรรมมากแล้วคล้อยหลังไปสัปดาห์เดียวนะอาจารย์เรื่องของล้มล้างการปกครองพอเป็นลบปุ๊บด่าศาลก็นี่ไงได้ประโยชน์เอาเสียประโยชน์ไม่เอาไงนี่เป็นแบบนี้คือเขาเรียกว่าสันดานคนมันไม่ใช่จะพูดนิสัยมันก็เบาไปนะสันดานคนประโยชน์เอาไม่ได้ประโยชน์ทิ้งนี่เป็นแบบนี้แหละแล้วมันการเมืองใหม่แบบไหนคะอาจารย์ก็ใหม่แบบเก่าไง ใหม่แบบเดิมถอยหลังลงคลองก็คือพูดว่าเป็นความหวังคนรุ่นใหม่แต่พฤติกรรมในทางการเมืองก็เหมือนคนรุ่นเก่านั่นแหละนะครับอาจจะมีวิธีคิดที่ไม่เหมือนคนรุ่นเก่าอยู่บ้างนะฮะแต่พฤติกรรมเนี่ยเหมือนกันเป๊ะวิธีคิดบางอย่างอาจจะหาเสียงว่าดูก้าวหน้าดูก้าวหน้าคนรุ่นใหม่ชอบดูก้าวหน้าใช้โซเชียลนะฮะแล้วก็นำเสนออะไรผ่านโซเชียลนะซึ่งโซเชียลไปแรงไงโดนกันมันก็โดน disrupt โดยเทคโนโลยีเหมือนกันเยอะน่าจะหลายพรรคที่แบบแพ้แบบกระแสโซเชียลดูใหม่ไงพูดเรื่องการกระทำไม่ชอบทุจริตของพรรคการเมืองต่างๆที่เป็นรัฐบาลแต่ถ้าถามว่าตัวเองถึงเวลาตัวเองจะทำไหมอันนี้ตอบไม่ได้นะจริงๆเอาจริงๆดิฉันย้อนกลับไปหลายเรื่องก็ย้อนแย้งอย่างเช่นหาเสียงว่าคือเราไม่ยึดติดกับตำแหน่งแต่ปรากฏการเอาไว้ทั้งเก้าอี้รองประธานสภาประธานกรรมาธิการอันนี้มันย้อนแย้งไหมอาจารย์ไม่ใช่ย้อนแย้งอ่ะนะคือตัวตนเขาเลยแหละนะคือจริงๆเขาไม่ได้ย้อนแย้งเพราะเขาเป็นอย่างนี้แต่ว่าเวลาเขาไม่ได้ประโยชน์กับเรื่องเหล่านี้เขาก็จะพูดอีกแบบหนึ่งมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ